นู่นพ่อเสะตกใจน้องดวงตกใจไปเลยพี่รุ่งน้องดวงวิ่งแน่น้องดวงนู่นพี่รุ่งไปแล้วน้องดวงไม่เอาลูกไม่เอาเนี่ยนู่นไปเลยกับพี่รุ่งนู่นโอ้ยดูไปนู่นพี่รุ่งเล่นอยู่นู่นแล้วไงรุ่งมานี่นู่นน้องดวงกลัวค่ะไม่มีทางชี้เลยเฮ้ย